สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตกลับไปสู่ยุคทองของการสื่อสารไร้สายกันนะครับ เพื่อไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของเทคโนโลยีชิ้นหนึ่งที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว นั่นก็คือสายอากาศรอมบิกหรือรอมบิกแอนทีนานั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำพูดจากนิตยสาร QST ในปี 1936 กันก่อนเลย คำพูดเนี่ยมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า เฮ้ย ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยสายอากาศรอมบิกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจที่แบบท้าทายที่สุดในยุคนั้นเลย นั่นก็คือการสื่อสารข้ามทวีปครับ มันคือเทคโนโลยีของคนที่เป็นนักบุกเบิกตัวจริงเสียงจริงเลย ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยรอมบิกไม่ใช่แค่สายอาการธรรมดานะครับแต่มันถูกยกย่องให้เป็นเหมือนราชาหรือเป็นเพชรเม็ดงามของการสื่อสารระยะไกลเลยทีเดียวเพราะใครๆก็ใช้ครับไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุเชิงพาณิชย์การทหารไปจนถึงหน่วยงานทางทูตทั่วโลกเลยครับแล้วหน้าตามันเป็นยังไง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับหน้าตาของมันก็คือสายอากาศที่ทำจากลวดแค่4 เส้นขึงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือที่เราเรียกกันว่ารูปเพชรนี่แหละครับแล้วก็ขึงขนานไปกับพื้นดินง่ายๆแค่นี้เลยแต่เชื่อเถอะครับว่าวิธีการทำงานของมันนี่แหละครับที่น่าทึ่งสุดๆเอาละเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้รูปทรงที่ดูเรียบง่ายแบบนี้เนี่ยมันสร้างพลังมหาศาลขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ความลับทั้งหมดของมันนะครับอยู่ที่วิธีที่มันจัดการกับคลื่นวิทยุครับคือสายอากาศรอมบิกเนี่ยนะครับเขาจัดอยู่ในกลุ่มพิเศษที่เรียกว่า traveling wave antennaหรือแปลเป็นไทยก็คือสายอากาศแบบเคลื่อนที่ซึ่งหลักการออกแบบอันนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มันมีความสามารถที่ไม่เหมือนใครกลไกของมันฉลาดมากครับลองนึกภาพตามนะครับอย่างแรกเลยเราป้อนสัญญาณเข้าไปที่มุมหนึ่งของรูปเพชรจากนั้นคลื่นก็จะวิ่งไปตามสายลวดทั้ง4ด้านแล้วก็แผ่พลังงานออกมาตลอดทางที่เจ๋งก็คือคลื่นที่แผ่ออกมาเนี่ยมันจะรวมพลังกันในทิศทางไปข้างหน้าส่วนพลังงานที่เหลืออยู่ที่ปลายสายก็จะถูกเจ้าตัวต้านทานดูดกลืนทิ้งไปจนหมดทำให้ไม่มีคลื่นสะท้อนกลับเลยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลำคลื่นที่พุ่งตรงไปในทิศทางเดียวแบบคมกริบเหมือนเรายิงธนูหรือยิงลำแสงเลเซอร์ออกไปเลยครับเห็นไหมครับว่าการออกแบบมันฉลาดสุดๆเลยการออกแบบนี้ทำให้สายอากาศลอมบิกมีพลังพิเศษเหนือใครแต่ทุกอย่างมี2 ด้านเสมอครับในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับจุดอ่อนที่ร้ายแรงมากๆแค่ข้อเดียวเท่านั้นพลังพิเศษของมันต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นอัตราขยายที่สูงลิ่วทิศทางที่คมกริบแต่ว่าไพ่ตายที่แท้จริงของมันเลยก็คือความสามารถในการเป็นบรอดแบนด์นี่แหละครับคือในขณะที่สายอากาศแบบอื่นเนี่ยจะทำงานได้ดีในย่านความถี่แคบๆแต่รอมบิกตัวเดียวสามารถใช้งานได้ดีตลอดย่าน HF เลยทำให้มันยืดหยุ่นกว่าสายอากาศอื่นในยุคนั้นแบบคนละเรื่องเลยครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะดีเลิศขนาดไหนมันก็มีจุดอ่อนที่เป็นตำนานเหมือนกันครับและนี่แหละครับคือจุดอ่อนที่ว่ามันต้องการพื้นที่ที่แบบมหาศาลเพราะว่าลวดแต่ละด้านของมันต้องยาวเป็นหลายเท่าของความยาวคลื่นทำให้สายอากาศรอมบิกสำหรับย่าน HF เนี่ยอาจจะมีความยาวจากปลายด้านหนึ่งไปถึงอีกด้านหนึ่งกว่า600 เมตรพูดง่ายๆก็คือเทียบเท่ากับเราเอาสนามฟุตบอลมาต่อกัน5 สนามเลยทีเดียวครับนอกจากเรื่องขนาดแล้วนะครับข้อเสียอีกอย่างก็คือทิศทางของมันเนี่ยมันตายตัวคือมันเก่งมากในการเล็งเป้าหมายที่แน่นอนแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนทิศทางล่ะสมมติว่าวันนี้อยากคุยกับยุโรปแทนอเมริกาทำยังไงดีล่ะคำตอบก็คือไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากสร้างสายอากาศขนาดยักษ์แบบนี้ขึ้นมาอีก1 ชุดสำหรับทิศทางใหม่เท่านั้นเลยทีนี้พอเราเอามาเทียบกับสายอากาศแบบคลื่นเคลื่อนที่อีกชนิดที่ดังไม่แพ้กันอย่าง Beverage เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับคือ Beverage เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อการฟังที่เงียบสงบให้ Signal to Noise Ratio ที่ดีเยี่ยมแต่ Rhombic ถูกสร้างมาเพื่อการส่งที่ส่งพลังด้วยอัตราขยายที่สูงลิ่วเลยครับนึกว่าเรื่องราวของ Rhombic จะกลายเป็นแค่อดีตไปแล้วใช่ไหมครับยังครับเรื่องราวของมันกลับมีการพลิกผันที่น่าประหลาดใจมากๆในยุคของวิทยุสมัยใหม่นี่เองครับแต่พลิกผันที่ว่าก็คือไอ้จุดอ่อนร้ายแรงเรื่องขนาดมหึมาของมันเนี่ยจะหายไปทันทีเลยครับเมื่อเรานำหลักการออกแบบเดียวกันนี้มาใช้กับความถี่ในยุคใหม่อย่าง UHF และไมโครเวฟที่ความยาวคลื่นของมันเป็นหน่วยเซนติเมตรไม่ใช่เมตรอีกต่อไปแล้วและตารางนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์การกลับมาของมันอย่างชัดเจนเลยครับนี่คือตัวอย่างการออกแบบสลับย่าน1296เมกะเฮิรตซ์นะครับจะเห็นเลยว่าขนาดโดยรวมของมันเหลือแค่ประมาณ2 เมตรเท่านั้นเองซึ่งเป็นอะไรที่นักวิทยุสมัครเล่นในปัจจุบันจัดการให้สบายมากแต่ยังคงให้ประสิทธิภาพที่น่าทึ่งเหมือนเดิมคือมีอัตราขยายสูงถึงประมาณ20 dB เลยนะครับ
เรื่องราวของสายอากาศโรมบิกเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมรดกทางความรู้ในโลกวิทยุสมัครเล่นของเราเท่านั้นเองครับมันช่วยย้ำเตือนให้เราเห็นถึงความหลักแหลมทางวิศวกรรมของคนในรุ่นก่อนๆและยังแสดงให้เห็นด้วยว่าหลักการพื้นฐานดีๆเนี่ยมันยังคงนำมาประยุกต์ใช้ได้เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน โลกของวิทยุสมัครเล่นของเรามันกว้างใหญ่ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ และเราก็เชื่อว่าพลังของชุมชนนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะมาระดมความคิดเห็น แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นถ้านักวิทยุสมัครเล่นท่านใดมีข้อสงสัยในประเด็นไหน อยากจะแลกเปลี่ยนเทคนิคส่วนตัว หรือว่าอยากให้เราช่วยไปค้นคว้าแล้วก็สรุปข้อมูลเรื่องไหนเป็นพิเศษ ไม่ต้องลังเลเลยนะครับคอมเมนต์บอกเราได้เลย มาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้ใหญ่ขึ้นไปอีกด้วยกันนะครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73